ที่ว่ามองบากูอยู่นี่เป็นมองที่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเขามาชมหรือว่ามาเที่ยวมาอาบแดดอาบน้ำหลายที่สุดเลยท่านผู้ชม 2 meter 2 meter, no, 190. 190 oh Where are you from? Thailand Thailand? yeah you can go way and way Same way. yeah Oh, to as get well. Okay, thank you. enjoy Nice to oh meet นี่มาพี่น้องมาปิ่งปลาเด้อนี่สดๆเลย ถ้ามันเป็นอย่างยุกกล่องสี่เองสิ โน่ ว่าโน่กับจังบ่ just ไทย just แต่ว่านี่ไทยไรนี่ไทยแล้วโหลดนี่ไทยแล้วก็คัก โอ้ยังเกมยังไงฮะนี่เกมยังฮะ นี่ไทยไรนี่ นั่นของฝากบนใจฮะ นี่ไอ้ขี่ออกไปขี่ก้าวทางนี่ก็เห็นนะเหยาวทางหัวขอด โอ้บอลมองโค้งหันบ่ เลย เออ เลื่อยโค้งลงมา เลยบักไปบานดอนส้มหรือบ่ เลื่อยไปอีก เลยไปอีก เลื่อย บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้เบาโกอยู่ที่น้ำตกค่อนปลาสอยนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ผมเดินทางมาจากน้ำตกเหียวอีตูก็เลยเดินทางมาน้ำตกปลาสอยนะท่านผู้ชมเนาะนี่บรรยากาศก็ดีแต่ว่ามองนี้ที่ว่ามองเบากูอยู่นี่เป็นมองที่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเขามาชมหรือว่ามาเที่ยวมาอาบแดดอาบน้ำหลายที่สุดเลยท่านผู้ชมมองนี่จุดนี้เนาะส่วนหลายนี่แม่นว่าสาวฝรั่งเขามาหลายแห้งทางนี้ถ้าจะมาเป็นครูเป็นครอบครัวคนเดียวก็มาได้นะท่านนะพี่น้องนะนี่บอกอุ่นเขาอาบแดดพุ่นอยู่พุ่นโถนี่จะพาไปเบิ่งครับผมนี่เป็นบอลที่ว่านักท่องเที่ยวมาส้มบรรยากาศทั้งนี้ตาดหรือว่าน้ำตกตาดค่อนปลาสอยเป็นน้ำตกที่งามมองแบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาอาบเนาะมองนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้โหนี่ท้ายที่สุดเลยมองนี้เนาะถ้าว่าย่ำน้ำขึ้นกับทางนี้ก็สิท่วมหมดเด้อพี่น้องเด้อทางนี้ก็น้ำท่วมไปหมดเลยอยู่พูนเลยพอถึงพูนเลยเกาะดอนนี่ก็บ่อยู่ถ้าว่ามองนี่ก็คือมองที่ว่านักท่องเที่ยวมาหลายที่สุดเนาะในช่วงเดือนนี้2 เดือนนี่เดือน1กับเดือน2นี่ได้ถามแม่เพิ่นว่านักท่องเที่ยวมาหลายบ่เพิ่นว่านักท่องเที่ยวมาหลายเดือนหลังนี่กับเดือนนี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เพราะว่ามองนี้เป็นมองที่ว่าบอนหาอยู่หากินของสาวประมงนะท่านผู้ชมเนาะมองนี่เบิ่งง่ายๆกับพุ่นเป็นบ่บอนทำมาหากินของเขาเจ้าเนาะนี่เป็นบ่มอนไส้แหไส้อวนไส้อะนะมองนี่หลายที่สุดเลยมองนี่โอ้คุณเห็นบ่ฝรั่งเพิ่นอาบตาโคโลอยู่หั่นนี่แหละรีพีเนาะท่านผู้ชมเนาะตาดค่อนปลาสอยตาดที่ว่านักท่องเที่ยวมาหลายที่สุดเนาะทางนี้เนาะท่านผู้ชมนี่วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางกับลุงแม็กอีกครั้งเนาะแล้วลุงแม็กเพิ่นขายเรียบร้อยเพิ่นย่างไปก่อนทุบโอ้นี่มาเบิ่งบอลการทำมาหากินหรือว่าบอลหากินของชาวประมงนะท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งทางนี้เลยนี่ปืนทับโปรนี่เนี่ยแหละวิธีของชาวประมงนะทางนี้เนาะการหาอยู่หากินหรือว่าการหาปลาเพื่อเลี้ยงชีพนี่มาเบิ่งไส้โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเบาโกมานี่ครั้งแรกเลยเนาะที่ว่ามามองนี่นะท่านผู้ชมเนาะนี่โอ้เห็นป่ะฮะมองหาปลาเนาะนี่ตอนไลฟ์กับแม่นว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเข้ามาทางนี้เนาะนี่อ๋อ
ดูมองเขาเจ้าหาอยู่หากินเนาะท่านผู้ชมเนาะทางสาวประมงเขาเจ้าเนาะนี่มองที่ว่าเขาหาปลานั่นเขาเอิ้นมาหยังเลยเนาะตัวนี้เนาะนี่บ่ได้ฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฮู้ก็คอมเมนต์ให้เบาโก้ฮู้แน่เนาะพูดแต่ว่ามองหาปลาของชาวบ้านหรือว่าสาวประมงเนาะท่านผู้ชมเนาะทางรีพีมันนี่พลังเพิ่นมาผู้เดียวบางคนก็มาผู้เดียวบางคนก็มาแบบคู่ฮักเนาะมาลิ้นมาเที่ยวทางนี้บรรยากาศแค่แห้งมองนี่เป็นหม่องที่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าคนลาวคนใดแหละมาเที่ยวหลายที่สุดเนาะหม่องนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหนึ่งก็ได้เห็นวิถีของชาวบ้านสองมากก็ได้เห็นน้ำตกตาดเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ได้เห็นสาวฝรั่งนะอาบน้ำอาบแดดนี่แหละนี่มองทำมาหากินของกระเจ้าเนาะนี่วิธีของชาวประมงเห็นบ่เขาชื่อหยังไงเนาะแบบนี้นี่มองหากินหาอยู่หากินของชาวประมงนี่แหละนี่ถ้าว่าย่ำน้ำขึ้นกระทั่งนี่ก็ท่วมหมดเด้อพี่น้องเด้อช่วงย่ำน้ำแรงน้ำลงทางนี่ก็จะบกแห้งคือจังซี่แหละย่างได้ไปได้ว้าวนี่มองที่ว่าเขาเจ้าหาปลาบางทีถ้าย่ำน้ำขึ้นนี่แม่นท่วมหมดทางนั้นเนาะเห็นบ่มองที่ว่าเขาเจ้าหาปลาเห็นบ่โอ้โธ่ปลากระโบเต้นให้เห็นเนาะก็ได้จับนี่บ่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเห็นบ่ฝรั่งมาเที่ยวนี่ละวิถีชีวิตของชนเผ่าหรือว่าของชาวประมงเนาะทางลาวใต้เมืองโขงแขวงยะบซักวันนี้ก็มากับลุงแม็กคือเก่าเนาะพามาเที่ยวพามาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวประมงหรือว่าการหาอยู่หากินของเขาเจ้าไปพี่น้องไปต่อกันเลยนี่ย่างส่วนหลายก็แม่นว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเขาเจ้ามาเที่ยวมาชมบรรยากาศมาอาบน้ำมาเลาะก็คือแต่ละคลิปที่ว่าเบาโกถ่ายเขาจะบอกเนาะจุดที่ว่าเฮาไปเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าอย่างมาทางจุดที่เราอยู่นี่ก็มาขามโค้งเนาะพี่น้องบ้านหน้ากระชังแล้วก็ต่อเรือมาเนาะขี่เรือมาราคาก็บ่แพงเนาะประมาณ 70,000 กีบนี่แหละบ่แพง 70,000 กีบต่อคนทั้งไปกลับเลยได้หันเลยถ้ามาหลายคนก็ดีคือกันนี่ถ้ามาหลายคนก็ดีก็เขาก็จะลดให้เนาะลดราคาให้แต่พวกเข้ามา3 คนบรรยากาศก็จังซี่แหละพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อนเด้อช่วงนี้เด้อมาช่วงนี้ก็ดีช่วงใดก็ได้ถ้าช่วงฤดูฝนนี่แม่น่ะแถวเฮาย่างนี่แม่น่ะท่วมหมดเด้อทุกคนน่ะนี่ต่อเรือมาฮอดดอนเดชดอนคอนแล้วก็เซารถจักรหรือว่ามอไซค์หรือว่าจักรยานแล้วแต่สะดวกเนาะอยากเซามอไซค์ก็ได้อยากเซาจักรยานก็ได้ราคาบ่แพงหรอกเป็นกันเองนี่แหละจักรยานก็
30,000 กีบเงินลาวเด้อแล้วก็รถจักรหรือว่ามอไซค์หันแสนหาเนาะบ่ถึง300 บาทซ้ำ200 บาทนี่แหละที่บอนเขาเจ้าทำมาหากินเนาะวิธีของสาวประมงนี่โธ่แล้วก็เลาะซ้ำสิเลาะเลยจากเลาะไปใส่ก็เลาะแต่น้ำมันเติมเองได้น้ำมันเด้เพราะว่าเช่ามอไซค์ฮะเติมเองทำสิเติมเต็มถังทำสิขี่ทำสิเลาะทำสิม้วนทำสิมันทำสิไปวันแรงเขาก็จะมาเอาหอดแรงๆกระโทรหาเจ้าของเรือเขาบอกอยากเศร้าหรือว่าบอกอยากกลับคืนก็นอนอยู่ดอนเดดนี่ก็ได้นี่พี่ดอนเดดดอนคอนตุ๊ฝรั่งแห่งไหลนี่มาพี่น้องมาปิ่งปลาเด้อนี่สดเลยเมื่อกี้บอยโกจับแล้วก็มาปีกเนาะนี่โอ้เกี่ยมกินปลาน้ำโขงสดเลยนี่จับมาเมื่อกี้นี่เพราะว่าบอกกูย่างไปหันนั่นน่ะย่างไปหันพอเราไปเห็นตัวหนึ่งโอ้ยเพื่อสิได้จับแล้วก็มาปีกเนาะนี่ก็พอได้กินไปรักของเขาเลยพอได้กินเลยไปรักของเขา แต่ของก็บ่เห็นดอกบ่วายยังดอกเนาะคือบ่วายยังดอกนี่ไปทุกคนก็สิได้เดินทางกลับเนาะในเดินทางกลับบ่แลมองที่ว่าทางเข้าเบาโก้บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อมองทางเข้าเดี๋ยวสิถ่ายตอนกลับให้เบิ่งเนาะทางเข้าก็สิเก็บค่าครัวเนาะครัวขามเขาเจ้าคนหนึง20,000 กีบ20,000 กีบเงินไทยก็ประมาณอยู่35 บาทนี่แหละซ้ำนั่นแหละถ้าผู้ใดฮู้ก็บอกกันได้เนาะว่าเท่าไรก็มาเที่ยวได้มาเบิ่งมาชมวิธีชาวประมงเนาะทางนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังเดินทางกลับนี่พูดเอ็มกลับเรือนนะกระตรุบมองที่พักเมื่อยก็มานั่งกินเขาโอ้ขกให้พอบไม่ยังหันไปยังกลับโอ้ที่ช่างนี่มองเก้านี่ยามน้ำขึ้นบ่ท่วมตีตัวนี่ ใช่ในขวดขี่กูได้ขี่ ยามน้ำขึ้นบ่ท่วมตีตัวนี่ อยู่ลงมาว่าจะนั่งดีๆกู ว้าว ขี่ขาดก่อยจะของ ป้า หอนพลังใจไปกินหนีเจ้ย ไม่แค่เว้ย อันนี้บ่น่าเขาให้ฝรั่งเห็น นะ เขาให้สะอาดจะกินเลยแต่ว่ามันโบดเข้ามามัก อืม ฝรั่งมามักเลย เข้ามา เขียวหลอนนี่ว่ะ ทำไร บ่มัก ไม่ใช่เขาเห็นอย่าง ฝรั่งใส่ชุดบิกินี่สุ่มจ มันมองงามปลาสีดำเป็นปลานี่ว่า ำสุ่มจำเลย นี่ก็ว่ากู ฝรั่งใส่ชุดบิกินี่ ที่ยัง สุ่มจำชุ่มว่าซั่นฝรั่งมันบ่ว่ารักหอดมันก็ลง ข้าวละหอนสิตาย ฮะ ข้าวละหอนสิตายว่า มันถอดเสื้อ บ่มันหอดมันก็ มันมัก แค่ดิ ฝรั่งเข้ามักเลย แม่นบ่แซ่แดดบ่ แต่ที่แม่ตัวให้ผมไม่ใหญ่กันนั้นหรือว่ามันหมักผมเห็นนี่ที่ว่าจะฟ้องดีสอดมันหวานหมัก ฝรั่งมัก พอแดด มักพอแดด ชั่วโมงนึงก่อน 2 ชั่วโมงพอเท่านึง มันก็จะหมักที่ คือสิแม่นและ ฝรั่งเจ้าของดีตัวที่สองกระเทย น้ำหมักเจาะได้เบากู ฮะ น้ำหมักเจาะได้ หาว่าอีกเลย
เปลี่ยนดังไม่ที่จะเคลียร์บอกกู นี่ก็เราที่ทีเมีย เพราะว่าเป็นกระเทยแล้วจะนำเรา เละกระเทยมีสองประเภทเลย โม แบบลูกก็แบบหลับ อืม อันนี้ทั้งลูกทั้งหลับ อืม สองบ่ แบบนี้ก็จูดเนาะ อยู่ที่ยังบุรี นะจูดทำไม มือจูด มาได้ ให้ลุงแม็กสปีกอังกฤษก่อนโย่สูงแท้ฮ่าอย่าไปเลย นอน Where you from? Germany. Oh, very toy. 2 meter. 2 meter, no, 190. 190. Oh. Where are you from? Thailand. Thailand. Yeah, you can go way and way. Same way. Yeah, as to well. get Okay, thank you. enjoy. Nice to meet you. Oh, สวัสดีครับ ทอกี้ ก็แห้งแล้ว ฮะ 2 เมตร 2 เมตรพี่ลึกพี่โลมังมุมมักแตงมาทางนี้เพิ่นบ่ให้ทิมขี้เหงื่อนี่ ไปกินขี้เหงื่อ บ่ให้กินขี้เหงื่อ ไปกินหากินขี้เหงื่อ ครัวใหม่ครัวเก่าอยู่ใช่บ่แม็กก็เลย ทีม ฮะ เขาเฮ็ดกินแล้ว อยู่ลุ่มนี่บ่อยู่หันบ่แม่นบ่ เนี่ยนาทีมันจีนกันเด้อเลย ฮะ นาทีมันจีนว่ามันสัมปทานเอาเนี่ย เอ้ย มันก็หลายเลย อืม เก็บเอาเล็กๆน้อยๆหลายเลยแต่ว่า แม่นเสียแล้ว20,000เขาเก็บค่าครัวเนี่ยเลยในค่าครัวเขาก็บ่ได้ทายกิน อันนี้มันจะของเดียวกันแล้วกับรีผี ฮะ จะของเดียวกันแล้วจะเข้าไปเอาสัมปทานรีผี เออ เห็นป่ะ ทางนั้นก็ควรเล็กคือกันนะแบบนี้คือกันเนาะ แน่น เห็น อ บ่ นนี่แหละจะหน่อยก็นี่ ตัวน้อยก็นี่ เม็ดเดียว เม็ดเดียว อันนี้2 เม็ด ตัวนั้นเก็บเท่าไหร่ตัวน่ะ ตัวไหน ข้ามครัวรีพีเห็น แป้ง200 กว่าบาท อืม 300,000 กว่า 200 250แต่ผมจะเอาหอยไทยฝรั่ง ห้องแท้ ห้องน้ อืม ำช่วย ฝรั่งมันทุกคนสูงๆเฮ้ย ถามฝรั่งถามก่อนมันไทยอย่างเดียวก็ได้ ฮะ ฝรั่งบางคนเขาหอยไทย เห็นบ่ ถามเขา อย่า ก่อน อย่ามาบ่อันนั้นบ่ สุภาพ เออ ก็ยังไม่ใหญ่ดิยังต้องกดไปยังมันเท่าเล่นนะพี่เราบ่อยไทยเราบอกบ่อยไทย แม่นบ่ ไปพูดเดียวคุยกันอยู่แต่ว่าเราว่าบ่อยไทย โอ้ผู้หญิงอยู่หั่นบ่ ผู้หญิงอันนี้ใส่ชุดสีดำไปผู้เดียวนะ โอ้ คนฝรั่งเศส โอ้สภาพอ่ะ เขาเจ้าก็ฝรั่งเขาบ่อยไทยต้องถามก่อนถามมันเป็นไงยุกกล่องสี่เองสิ โน่ เขา โน่ บอกว่าโน่กับจังบ่ just ไทย just แต่ว่านี่ไทยไรนี่ไทยแล้วหลวดไทยแล้วก็ขัก โอ้ยังเกมยังไงฮะนี่เกมยังฮะ นี่ไทยไรนี่ นั่น เจ้าพันธุ์หัวดีหลายปลอดภัย เมื่อย เจ้าพันธุ์ฮิราจาย แมนค่ะ ไทยก็จะกีไปแตละเทือเขาว่ามันกับเกะง่อยไปปีนไปเกาะลวดไป ปีนไป คนเจ็บ ฮอ ปี ด ก็เป็นตาหักเป็นตาหายแล้วเลยสาวพันธุ์ยิ้มกะหวาน แฟนกะบ่มีชื่อหยังก่อน สุดจีน โอ้ จีน คนจีนมัน คนละนี่คือจีน คอยชื่อเกาหลีเด้อ นั่นนี่ว่าเราหรือว่าเข้ามาจะเบียกแล้วก็เมื่อ มาแต่แมนมาเหรียญแล้วก็มา เจ้าคนดันคอนนี่ป่ะ แมน โอ้โดย ปีนเขาอยู่ห่างคนนี้เด้อ อยู่ใส่ บ้านพักสุขสันต์ ทุกสัน ใช่ปะ ต้องได้ปะ มองหาภาคว่าจัก ค่อยเอาเสารถมาจากกันพาเรืออันโรงแรมมันผู้ชายผู้หญิงนั่นในหุ่นเดียวกันน่ะ บรรทาบัก อัน ทา ชยที่ ทา นอนน่ะนะ นอน ทา โต เรือน่ะ นอนโต ไปอีกว่ะมองเจ้าอยู่ใส่ เขาอยู่บันที วันโต บอลใต้มอง ต้ ภา อง ค ได้ บอลใต้ อา ฮะ หาร นี่ไอขี่ออกไปขี่ก้าวทางนี่ก็เห็นนะเดี๋ยวทางหัวขอด โอ้บอลมองโคงหันบ่ เลย เออ เลื่อยโค้งลงมา เลยบักไปบันดอนส้มหรือบ่ ไม่เลื่อยไปอีก เลยไปอีก เลื่อย นับไปยักหลัง ประมาณหาหกหลังเจ็ดหลัง เอาเกล็ดหลัง เออ มีหยังกินแซ่บ มีหลายอย่าง ๆได้สิแม่ หันยัง เพื่อนพักสุขสันต์ งานพัก สุขสันต์ งานพักสุขสันต์ ป้าครับ ไปเลยเด้อ ครับเอาเจาะบางกูเข้าครับ